ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับฟิล์มเพ้อค่ะและวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะแค่จะมาสอนน้องๆทุกคนนะคะแต่งรูปค่ะตามฉบับของฟิล์มนะคะเพราะว่า IG ของฟิล์มเนี่ย IG ส่วนตัวของฟิล์มนะคะเป็น IG ที่แบบชอบแต่งรูปชอบคูลโทน IG แล้วทีเนี้ยน้องๆบางคนชอบไงก็เลยมาเมนตามภาพแล้วบอกว่าพี่ฟิล์มคะแชร์แอปแล้วแต่งรูปคะพี่ฟิล์มคะแชร์แอปแล้วคูลโทนพี่ฟิล์มคะสอนการแต่งรูปหน่อยและฟิล์มก็เจอ3คำถามนี้ประมาณเดือนกว่าๆน้องๆคนไหนที่ขอกันมาก็ช่วยปั่นวิวให้ถึง 100,000 วิวด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าการแต่งรูปของฟิล์มเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็ใช้แอปอะไรกันบ้างค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้นะคะฟิล์มก็กดเข้ามาในโทรศัพท์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูแอปที่ฟิล์มใช้แต่งรูปกันเลยนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะมันจะมีทั้งหมด4แอปนะคะมันจะมีแอป Visco Polar นะคะ InShot แล้วก็ RCVE นะคะแต่ว่าแอปในการคุมโทนก็จะเป็น Visco กดเข้าไปเลยนี่นะคะแอปมันจะขาวๆแบบนี้แหละอันนี้จะเป็นโปรไฟล์ของฟิล์มนะคะแต่ว่าเราจะกดตรงรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะก็ทั้งหมดนี้คือรูปนะคะที่ฟิล์มลงใน IG นะคะอันนี้คือลงไว้หมดแล้วแล้วก็คุมโทนในนี้นะคะแล้วก็เก็บภาพไว้ในนี้เราจะกดไปที่รูปบวกนะคะในการแต่งภาพก็รูปที่ฟิล์มจะแต่งนะคะก็จะเป็นรูปเดี๋ยวขอหาก่อนเอาเป็นรูปน้องฟิวแล้วกันนะคะรูปนี้อ่ะกดเข้าไปที่รูปแล้วนะคะแล้วก็กดคำว่านำเข้ามันก็จะไปอยู่ในนี้นะแล้วก็กดเข้าไปที่รูปค่ะกดเข้าไปที่รูปนะแล้วก็กดตรงนี้นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ฟิล์มจะกดแถบด้านล่างนะคะนี่เอาไว้ปรับสีฟิล์มจะกดสีเหลืองนะคะแล้วก็กดอีกที่มันก็จะขึ้นเป็นแผงตรงนี้นะคะแล้วก็ปรับสีเลยค่ะฟิล์มจะปรับไว้ประมาณบวก6นะคะนี่ต่อไปกดด้านล่างค่ะฟิล์มจะกดรูปนี้นะคะแล้วก็กดไปลบ4เช่นแบบนี้นะคะสีมันจะดูจืดๆก็จริงนะแต่ว่าฟิล์มจะคุมโทนสีประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นความอิ่มสีนะคะบวก1จะได้ดูเข้มขึ้นมานิดนึงแล้วก็กดเลื่อนให้ภาพมันดูจางๆแต่ว่าประมาณบวก1พอและนี่นะคะคือการแต่งรูปอันนี้เป็นภาพต้นฉบับอันนี้คือภาพตอนแต่งแล้วก็กดบันทึกค่ะแค่นี้เองนะคะมันจะเป็นโทนสีที่ไล่เรียกกันนะคะอันนี้ก็กดไปที่ภาพแล้วกดตรงนี้นะคะแล้วก็บันทึกภาพได้เลยนี่นะคะแค่นี้เองอันนี้คือการแต่งรูปนะคะในการปรับสีแล้วก็คุมโทนของฟิล์มรูปมันก็จะไปอยู่ในนี้นี่นะคะคือรูปที่แต่งไว้เมื่อกี้จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นรูปที่แต่งไว้แล้วนะก็คือแต่งเมื่อกี้เลยแหละนี่นะคะมาแอปต่อไปก็จะเป็นแอป Pinterest นะคะนี้จะเอาไว้หารูปต่างๆที่ฟิล์มเอาไว้ใช้ในการคุมโทนด้วยแต่ว่าเปิดเข้ามาแล้วจะเป็นประมาณนี้ติ่งเกาหลีเยอะมากก็คือเราสามารถหารูปอื่นก็ได้นะคะเช่นวอลเปเปอร์ iPhone สีเหลืองอ่ะกดเข้าไปดูมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะที่เป็นโทนเหลืองๆหรือว่าเราจะหาเกาหลีก็ได้อ่ะ The Boy เห็นปะก็จะเป็นรูปสมาชิกภายในวงเต็มเลยนะคะสมมติเราชอบรูปนี้เรากดคำว่าบันทึกกดอันนี้นะคะจะเป็นโฟลเดอร์ของฟิล์มแล้วก็มันจะไปอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้ของเราแล้วก็ถ้าจะโหลดรูปนะถ้าจะโหลดรูปสมมติจะเอารูปนี้ก็กด3จุดกดเข้าไปนะคะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ดาวน์โหลดรูปมันก็จะไปโผล่อยู่ในอัลบั้มรูปนะคะเห็นไหมมันจะอยู่ในอัลบั้มรูปอันนี้คือรูปเดียวกันกับที่ฟิล์มตั้งตรงวอลเปเปอร์นะคะแล้วก็แอปต่อไป InShot InShot บอกเลยว่าอันนี้เอาไว้เพิ่มกรอบนะคะอันนี้คือลองทำไว้เมื่อกี้อ่ะกดทิ้งไว้ก่อน กดคำว่ารูปภาพรูปน้องฟิลอันนี้คือถ่ายไว้แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเวลามีกรอบก็จะประมาณนี้นะคะเราจะปรับให้เอียงหรือว่าไม่เอียงก็ได้นี่นะคะจะเป็นประมาณนี้ส่วนสีพื้นหลังก็เลือกเอาได้เลยนะคะว่าอยากได้สีแบบไหนฟิล์มจะเป็นชมพูอ่อนให้น้องฟิลแล้วก็ใส่เป็นสติกเกอร์ก็ได้นะคะกดคำว่าสติกเกอร์อันนี้จะเป็นอีโมจิเห็นปะเราจะเป็นรูปหัวใจให้น้องแล้วก็ปรับแล้วก็แค่นี้เองนะคะทุกคนเราก็ได้เป็นสติกเกอร์คือเราสามารถเอามาเพิ่มในนี้ได้เลยแล้วก็ถ้าจะบันทึกก็กดตรงนี้ประมวลผลภาพแค่นี้เองนะคะแค่นี้ก็ได้รูปน้องฟิวที่แต่งไว้แล้วนะคะเดี๋ยวขอกดออกกันนี่รูปก็จะอยู่นี่เห็นไหมได้รูปน้องฟิลแล้วนะคะแค่นี้เองนะอันนี้คือทั้งหมด3แอปที่เราบอกนะคะก็จะมี Pinterest มี Visco แล้วก็ InShot นะคะและนี่คือการแต่งรูปของฟิล์มค่ะ
็นไงกันบ้างเอ่ยทุกคนฟิล์มนะคะก็ได้มาไขปริศนาสำหรับน้องๆบางคนนะคะที่ถามว่าพี่ฟิล์มคะใช้แอปและคุมโทนฟิล์มก็ได้บอกไปแล้วนะก็คือ Visco อันนี้คือแอปที่ใช้คุมโทนโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็ฟิล์มใช้หลักๆเลยส่วนแอปในการหากรอบหรือว่าใส่กรอบสีขาวหรือไม่ก็ใส่อีโมจิก็คือแอป InShot นะคะแอปสีแดงแล้วก็การหาภาพติ่งเกาหลีก็คือ Pinterest นะคะหานอกจากเกาหลีก็ได้นะเราสามารถกดค้นหาก็ได้นะคะและนี่คือ3แอปนะคะที่ฟิล์มใช้หลักๆค่ะแล้วก็มาบอกวิธีการใช้ให้ดูแล้วนะว่าใช้กันยังไงน้องๆบางคนที่โหลดไว้แล้วนะคะก็อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายและถ้าอยากให้ฟิล์มนะคะทำแบบว่าคลิปอะไรอีกนะก็เม้นบอกไว้นะคะเดี๋ยวฟิล์มจะมาทำค่ะงั้นฟิล์มขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย